ตอนนี้ก็กำลังพาเพื่อนๆมาดูน้ำนะฝนตกน้ำท่วมถนนดูเอาจ้ะยาวไปเลยนะว่ามันจะขนาดไหน
มาซื้อกับข้าว ก็ขอจบแบบง่ายๆนะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำมันท่วม หลังกลับจากซื้อกับข้าวตั้งขาไปขามาท่วมตลอด